กับบรรยากาศวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม 2568 แรม 14 ค่ำเดือน 9 วันนี้เราอยู่กันณบ้านเจ้าสาวเลขที่ 137 หมู่ที่ 10 ตำบลท่าศาลา อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชต้องบอกว่าบรรยากาศนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ทางคู่บ่าวสาวจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทั้งสองครอบครัวเรียกว่าเป็นบุคคลอันเป็นที่รักบางท่านเดินทางมาจากจังหวัดภูเก็ตร่วม2 วันแล้วล่ะเพื่อมาร่วมนะคะเป็นสักขีพยานมาแสดงความยินดีในขณะที่บางท่านก็เป็นญาติของคุณพ่อคุณแม่มาด้วยใจรักมาด้วยบุญบารมีของคุณพ่อคุณแม่ของสองครอบครัวทั้งสิ้นบรรยากาศช่วงเช้านะคะผ่านพ้นกันไปโมเมนต์นับต่อจากนี้ต้องบอกว่าฟ้าฝนเป็นใจเล็กๆน้อยๆแต่ก็เรียกว่าดีมากๆเลยกับบรรยากาศช่วงนี้เลยจะขออนุญาตนะคะพาทุกท่านเข้าสู่ซีนและโมเมนต์ที่สำคัญที่ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วล่ะค่ะไม่รอช้าเสียงปรบมือต้อนรับนะคะเจ้าชายเจ้าหญิงคุณทรายและคุณป่านในเวลานี้เลยค่ะ